วันนี้พบกับช่องพาลุยตะลุยทุ่งนะคะวันนี้เรามาตะลุยบริษัทโคราช PS Work วันนี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะแล้วเราจะพาไปดูน้ำท่วมกันนะคะทำอะไรกันเนี่ยคะทำอะไรจ้ะเนี่ยน้ำท่วมจ้าจะมาฟ้องร้องอะไรจ้าฟ้องท่านประธานท่านประธานจ้าฟ้องแค่พวกโรงงานจ้าจ่ายเงินไหนคะเป็นไงคะน้ำท่วมยังไงคะตกแรงไปหน่อยนะคะน้ำเลยทะลักเข้ามาค่ะตอนนี้ก็กำลังกลับมาวันน้องหน่อยนึงวันไงวันน้องบ่อย ท่วมเยอะเลยนะคะเนี่ยมันเต็มแล้วกระโดดขาเลยขาใหญ่ไม่รู้ไงขาลูกขาใหญ่ไม่รู้เก็บอย่าลงไปนะไม่ช็อต แบบนี้ก็เป็นตะว่าก่อบล็อกขึ้นให้มันนั่นไหม บอกไม่ได้เหรอ อันนี้แผนกสูบนะคะแผนกสูบ โอ้มันมาจากห้องน้ำนู่น เอ๊ะที่พาไปดูน้ำไหล ขับไปว่าไปดูหน่อยค่ะพาไปดู มันต้องไปดูห้องน้ำนะบอกห้องน้ำเลย พากันค่ะจะพาไปดูน้ำท่วมอีกที่หนึ่งนะคะท่วมเยอะเลยค่ะเนี่ยดูเธอดูในของน้ำสไลด์ดึงมาจากของน้ำนั่นเองสไลด์มาเลยแล้วพายเรือได้เป็นเชฟตัวนี้ล็อกแรงพายเรือได้เลยเนี่ยเดินนี่นะตัวมันแรงก็เราพายเรือได้น่าจะเปิดคอของน้ำเข้าของน้ำเสียเลิกไล่ต้นไล่ต้น ไม่ใช่ไล่ซดนะเนี่ยไอ้เดี๋ยวจะ เป็น เอา ต้นน้ำเหลืองเลย ไปไล่ต้นนะ ไอ้นี่จะไปค่อยขอไปดูในนั่นเด้อ อย่าไปหันมาพี่เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ฝนตกแรง น้ำท่วม น้ำท่วมโรงงานเลยค่ะ น้ำท่วมโรงงานเลยค่ะ ปลาขาวตากเลยวัน เข้าไปดูในเพจเด้อตรงไหนคะ อันนี้เกิดจากอะไรคะเนี่ย จากฝนตกแรง ฝนตกแรง ฝนตกแรง แล้วกำแพงของเราไม่ค่อยดี ค่ะ เออ